คือโฟลเดอร์ของกล้องแบบมีอยู่อีเวนต์ 1S normal 1S happy X photo มีโฟโต้ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูตัวอีเวนต์เหตุการณ์บันทึกมาดูตัว 1S ขนาดไฟล์ตัวนี้140 เมกตัวนี้20 เมกตัว S น่าจะเป็นตัวสมองมันจะเป็นไฟล์ใหญ่ไฟล์นี้นะก็140 เมกตัว S ก็20 เมกพอทดสอบเปิดดูถือว่าภาพคมชัดมากถึงมากที่สุดไม่รู้มีอะไรนะครับน่าจะตัว GPS หรือเปล่า